สวัสดีครับผมอมรเทพคชานนท์นะครับเป็นนายกสมาคมดีไซน์ออบเจกต์นะครับหรือว่าสมาคมผู้ผลิตผลิตภัณฑ์แนวดีไซน์นะครับวันนี้นะครับก็คือในโอกาสที่เป็นงาน Bangkok Design Week นะครับสมาคมเราก็มีส่วนร่วมในการที่จะจัดกิจกรรมแสดงนิทรรศการในนามของ D&O Carnival นะครับสำหรับปีนี้นะครับ D&O Carnival เนี่ยในธีมที่เป็น Carnival เนี่ยมันเกิดจากการที่สมาชิกของเรานะครับหลายๆคนเนี่ยมีความเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมามีสถานการณ์โควิดนะครับเราก็รู้สึกมีความเงียบเหงากันมากเราก็เลยคิดว่าน่าจะจัดกิจกรรมที่เป็นงานนิทรรศการที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองกันใหม่ในลักษณะเป็นการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับงานดีไซน์นะครับว่าดีไซน์ของเราเนี่ยมันมีดียังไงนะครับโดยในครั้งนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่นักออกแบบกว่า30แบรนด์นะครับที่มาเข้าร่วมในการออกแบบงานครั้งนี้นะครับในทีม D&O Carnival นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอแนะนำแล้วก็พาทุกๆคนนะครับไปชมงานกันนะครับโอเคครับเรามาเริ่มในชิ้นแรกเลยนะครับสำหรับแบรนด์กรกฎนะครับสำหรับแบรนด์กรกฎเนี่ยนะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่ใช้ลักษณะของเทคนิคของงานไม้ไผ่นะครับที่มีที่มาจากภูมิปัญญาของลักษณะของเทคนิคของงานเขาเรียกว่างานว่าวนะครับการใช้มัดของลักษณะของงานว่าวนะครับก็คือจะเป็นงานไม้ไผ่ที่เอามาติดทำเป็นงานสเกลเจอร์ชิ้นใหญ่อันนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากแล้วก็มีเทคนิคที่เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทางเราก็จะมี QR code นะครับสามารถมาสแกนแล้วก็ดูข้อมูลแล้วก็สามารถติดตามแบรนด์ที่ชอบได้นะครับมาดูในแบรนด์ต่อไปนะครับต่อไปเป็นแบรนด์กาวานี่นะครับผมแบรนด์กาวานี่นะครับก็คือจุดเด่นก็คืออันนี้จะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับที่เอามาทำเป็นงานเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เป็นวัสดุที่แบบมีความน่าสนใจเลยนะครับโดยที่คอนเซปต์ของงานอันนี้นะครับของกาวานี่นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์ของการใช้ฟอร์มแล้วก็เส้นที่ล้อเลียนเชฟของธรรมชาตินะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นแบรนด์ลาบราดอร์นะครับในส่วนของแบรนด์ลาบราดอร์เองเนี่ยจริงๆแล้วแบรนด์ลาบราดอร์เป็นแบรนด์สำหรับเครื่องหนังแล้วก็เป็นพวกงาน stationery นะครับแต่ในคราวนี้ลาบราดอร์มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงจากงานที่เป็นของชิ้นเล็กๆเนี่ยมาทำเป็นพวกบีนแบ็กแล้วก็เป็นพวกอันนี้เป็นพรมนะครับโดยคอนเซปต์ก็คือเป็นเหมือนชิ้นพิซซ่าแล้วก็เป็นชิ้นเรียกว่าอะไรเป็นพายแอปเปิลนะครับก็คือเอามาทำเป็นฟอร์มของวัสดุที่สามารถนั่งได้นะครับต่อไปเรามาดูอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์พัสเซนนะครับพัสเซนเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ทำพวกเฟอร์นิเจอร์เอาท์ดอร์นะครับสำหรับงานนี้พัสเซนได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการเอาวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมที่เป็นเศษวัสดุในโรงงานเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นตัวคล้ายๆเป็นที่นั่งนะครับแล้วก็คอนเซปต์เนี่ยให้คอนเซปต์ว่าเป็น The River นะครับแบรนด์ถัดมาอันนี้เท่ากับว่าเป็น2แบรนด์เลยนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่คอลลาบอเรทระหว่างแบรนด์เคนคูนกับแบรนด์ปิ่นเมทัลอาร์ตนะครับก็คืองานของปิ่นนี่ก็จะเป็นวัสดุที่เป็นเศษเหล็กในโรงงานนะครับแล้วก็มาคอลแลบกับงานที่เป็นวัสดุที่เป็นไม้สักนะครับสำหรับงานเอาท์ดอร์ของแบรนด์เคนคูนนะครับแล้วก็ในคอนเซปต์ตัวนี้เขาต้องการนำเสนอเรื่องของความผิวไหวของวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับมาประกอบกับงานที่เป็นวัสดุธรรมชาติที่เราสัมผัสได้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เช่นกันอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคอลแลบกันให้เห็นว่าวัสดุ2สิ่งมีความคอนทราสต์กันแต่มันก็สามารถจะอยู่ด้วยกันได้นะครับวันนี้น่าสนใจมากเพราะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง2แบรนด์ในของสมาคมนี้ครับแบรนด์ต่อไปเป็นแบรนด์อันนี้แบรนด์รุ่นใหญ่เลยครับเป็นอโยธยาออกแบบโดยหม่อมหลวงภาวินีนะครับผมอันนี้ความน่าสนใจก็คือแบรนด์นี้เนี่ยจุดเด่นก็คือการใช้ตัวผักตบชวานะครับแล้วก็พวกวัสดุที่เป็นวัสดุเป็น PP นะครับมาผสมผสานกันสร้างความคอนทราสต์ระหว่างวัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาติแล้วก็เป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้นมาด้วยเล่นการสีสันให้เกิดความสวยงามแล้วก็เป็นการมิกซ์เทคนิคได้ดีตัวนี้ก็มีความน่าสนใจสีสันสวยงามมากครับต่อมาครับเป็นแบรนด์ Ango นะครับแบรนด์ Ango นี่เป็นแบรนด์เกี่ยวกับ Lighting นะครับซึ่งมีความเป็น Art and Sculpture มากสำหรับงานนี้นะครับ Ango เองเนี่ยได้นำเสนอการลักษณะของรูปฟอร์มที่มีความลื่นไหลแล้วก็มีความที่เป็นไม่หยุดนิ่งนะครับเหมือนกับคอนเซปต์ที่เราต้องการตอนนี้คือทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะไปต่อเนื่องได้แม้ว่าจะเจอสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับน่าสนใจมากสวยมากครับผมต่อมาเป็นแบรนด์ Joar เป็นแบรนด์เกี่ยวกับหินอ่อน
ซึ่งเป็นคล้ายๆเป็นวัสดุตกแต่งนะครับที่ทำจากหินอ่อนในคราวนี้เนี่ยโจอาร์ได้นำเสนอลักษณะของคอนเซปต์ที่แบบชัดเจนมากคือมีความเป็นแบบเป็นหยินหยางนะครับก็คือแบบว่าขาวกับดำเรื่องของด้านมืดด้านสว่างนะครับมีการผสมผสานตรงนี้ซึ่งงานนี้ก็คือมีความเรียบง่ายแต่ก็น่าสนใจนะครับมาต่อที่แบรนด์รุ่นใหญ่อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์โยธากานะครับโดยคุณสุวรรณคงขุนเทียนก็คือในงานนี้นี่ได้มีการนำเอาวัสดุที่เป็นเราเรียกว่าเป็นกระดาษที่ทำจากใยสับปะรดนะครับแล้วก็ทำสีสันมีการวางแพทเทิร์นต่างๆให้มันมีเห็นความน่าสนใจนะครับแล้วก็เล่นสีสันตรงนี้ดูน่าสนใจมากทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้จะมีประมาณ3ชิ้นที่เราจะได้เห็นกันนะครับซึ่งสีก็จะแตกต่างกันไปครับผมต่อมาเป็นแบรนด์ East นะครับ East เนี่ยคือเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับเรื่องงาน embroidery แล้วก็งานปักงานมือนะครับโดยในงานชุดนี้ East ได้นำเสนอเรื่องของการปักมือนะครับซึ่งถ้าได้มาดูของจริงจะเห็นว่าเนี่ยเป็นงานมือ 100% เลยครับเห็นมีความละเอียดและความประณีตมากๆซึ่งมีความน่าสนใจและสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์ต่อไปนะครับจะเป็นแบรนด์ใบบัวแบรนด์ใบบัวเนี้ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกงานทองเหลืองงาน Art and Sculpture นะครับแต่สำหรับงานนี้งานที่ร่วมกับ Bangkok Design Week เนี่ยงานแบรนด์ใบบัวเนี่ยมีคอนเซปต์ว่าอยากจะให้เกียรติกันอันนี้เป็นลักษณะว่าคอนเซปต์ว่าเป็นเก้าอี้ช่างนะครับซึ่งทุกอย่างเนี่ยดูแบบเป็นงานอาร์ตพีชมากเลยถ้าใครมาเห็นของจริงเนี่ยจะรู้สึกได้ถึงความงามของสัจจะวัสดุนะครับสำหรับแบรนด์ใบบัวนะครับต่อไปเป็นแบรนด์แอนนิต้านะครับแบรนด์แอนนิต้าจริงๆแล้วแบรนด์แอนนิต้าเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกซิลส์พวกหมอนปลอกหมอนหรืองานผ้าต่างๆแต่ในคอนเซปต์คราวนี้แอนนิต้าไม่ได้แสดงถึงเรื่องของการเป็นโปรดักต์ดีไซน์แอนนิต้านำเสนอลักษณะเป็นงานสเกลเจอร์ที่ได้คอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องของการถักทอสายใยต่างๆซึ่งมีความต่อเนื่องและการที่สืบสานเกี่ยวกับเรื่องของสายใยของการถักทอแล้วว่าวัฒนธรรมของแบรนด์ของเขาเองนะครับที่เกิดจากงานผ้าทอผ้าไหมนะครับผมต่อไปอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ Touchable เนี่ยคราวนี้มาใน Touchable เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็วัสดุตกแต่งนะครับเป็นพวกไลติ้งต่างๆด้วยคราวนี้ Touchable นำเสนอลักษณะของเป็นงานวัสดุที่เป็นงานไม้นะครับที่เราเห็นตรงนี้เป็นงานไม้ทำงานซิลสกรีนด้วยสวยงามแล้วก็วางแพทเทิร์นได้แบบเหมาะเจาะน่าสนใจทีเดียวดูมีความลักษณะที่แปลกใหม่นะไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนสำหรับแบรนด์ Touchable นะครับต่อไปเรามาดูที่อีกแบรนด์หนึ่งอันนี้โหมาเห็นเนี่ยเราจะเห็นฟอร์มที่ลื่นไหลตามเชฟตรงนี้เลยเนี่ยวัสดุตรงนี้เป็นหวายแน่นอนครับต้องเป็นจากแบรนด์ Corner 43นะครับซึ่งจะเห็นว่าแบรนด์ Corner 43เนี่ยพยายามเล่นของลักษณะของวัสดุของงานหวายที่มีเชฟต่างๆนะครับมีการเคลื่อนไหวและต่อเนื่องกันอันนี้น่าสนใจทีเดียวต่อมาเป็นแบรนด์เป็นดีไซเนอร์จากทางใต้เลยครับแบรนด์ทีมาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีในนั้นสักว่าเขาได้อินสปิเรชันมาจากการใช้พวกวัสดุที่ทำกรงนกนะครับแต่ในงานนี้แบรนด์ทีมาเนี่ยนำเสนอลักษณะของที่มาจากเรื่องของการพับกระดาษโอริกามินะครับที่จะมาทำฟอร์มต่างๆให้เกิดเป็นงานสเกลเจอร์อย่างหนึ่งซึ่งก็มีความน่าสนใจและก็แตกต่างไปดีนะครับผมมาถึงงานอีก1ชิ้นนะครับเป็นงานของแบรนด์พัสเซนต์นะครับแบรนด์พัสเซนต์เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ที่ทำเฟอร์นิเจอร์เอาท์ดอร์อยู่แล้วสำหรับงานนี้แบรนด์พัสเซนต์ได้ลองใช้ฟอร์มและรูปทรงแบบใหม่นะครับซึ่งวัสดุต่างๆนี้ก็จะเป็นวัสดุที่ทำจากวัสดุที่สามารถใช้ในงานเอาท์ดอร์ได้ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์พัสเซนต์ครับต่อมาจะเป็นแบรนด์ Miels Craft ซึ่งแบรนด์นี้คงจะแปลกใจนะครับว่าคือสินค้าอะไรจริงๆแล้ว Miels Craft เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกของใช้ของเล่นสำหรับแมวนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเรานี่เองแหละแต่คราวนี้ก็คือ Miels Craft ได้เอาฟอร์มและรูปทรงแล้วก็สีสันต่างๆเนี่ยมาเล่นเพื่อจัดเข้ากับนิทรรศการครั้งนี้ก็คือมีความน่าสนใจและขี้เล่นเหมือนลักษณะเป็นน้องแมวนะครับต่อมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์โซไนท์นะครับแบรนด์โซไนท์เนี่ยก็คือหลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์โซไนท์ดีว่าแบรนด์โซไนท์เป็นแบรนด์ที่ใช้วัสดุสำหรับงานพวกงานตกแต่งภายในนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่มีความน่าสนใจมีความสีสันและแพทเทิร์นแต่ในคราวนี้แบรนด์โซไนท์ร่วมกับสมาคม D&O ในลักษณะว่าเอามาทำเป็นฟอร์มของดอกไม้นะครับสร้างมิติให้มีความน่าสนใจสีสันน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์โซไนท์มาถึงอีกแบรนด์หนึ่งที่อันนี้เป็นแบรนด์ที่พอเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าอันนี้เป็นงานทองเหลืองแน่นอนซึ่งแบรนด์นี้คือแบรนด์มาซาย่านะครับมาซาย่าเป็นแบรนด์ที่ทำพวกเกี่ยวกับงานทองเหลืองแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ทองเหลืองที่มีความน่าสนใจที่มีความสักที่แตกต่างออกไปจากงานทองเหลืองที่เราเห็นในคราวนี้ก็ใช้เป็นคล้ายๆเป็นสเกลเจอร์นะครับรูป
น้องหมานะครับแล้วก็เป็นที่นั่งเบนซ์มีความสวยงามแล้วก็เล่นสีสันได้น่าสนใจทีเดียวนะครับเรามาเริ่มต่อที่แบรนด์คิตาโขนนะครับแบรนด์คิตาโขนเนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยที่แต่ว่ามาแรงสุดๆเลยนะครับก็คือการใช้วัสดุที่เป็นหวายนะครับมาสร้างฟอร์มแล้วก็เท็กเจอร์นะครับให้มีการเล่นของงานกราฟิกแล้วก็โชว์เรื่องโครงสร้างนะครับของงานหวายนะครับที่มีความน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับแบรนด์คิตาโขนต่อมาเป็นแบรนด์เอแกลนะครับแบรนด์เอแกลเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีความเฉพาะตัวมาก่อนหน้านี้นะครับคือเรื่องของงานที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างจะมีสไตล์ของความเป็นเฟอร์นิเจอร์จีนนะครับแต่ทีนี้ในงานนี้เอแกลก็ได้มีการปรับลุคแล้วก็มีการทำดีไซน์ที่มีความน่าสนใจใหม่ดึงเอาคอนเซปต์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ในยุคโพสต์โมเดิร์นนะครับมาเล่นสีและฟอร์มใหม่ที่มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับสำหรับแบรนด์เอแกลต่อมาเรามาดูที่แบรนด์บ้านฉันแบรนด์บ้านฉันเป็นแบรนด์ที่แน่นอนทำเกี่ยวกับพวกงานโฟมไฟแต่ความพิเศษอยู่ที่เรื่องของการวัสดุที่มาใช้เป็นพวกงานหนังกลับหรือเศษหนังนะครับที่เอามาสารต่างๆคราวนี้เนี่ยนอกจากเป็นโคมไฟที่เราเคยเห็นแล้วเนี่ยเป็นโคมไฟที่คอนเซปต์ก็คือเป็นกรงนกนะครับแล้วก็เป็นนกเนี่ยที่เป็นไฟตรงนี้มีความน่าสนใจมากทีเดียวแล้วก็มีความเป็นแบบความเฉพาะตัวของแบรนด์บ้านฉันนะครับต่อมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์อีกแบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์นิกนะครับซึ่งแบรนด์นิกคราวนี้มีความน่าสนใจตรงที่ใช้รูปฟอร์มของวัสดุที่เป็นไม้นะครับมาสร้างฟอร์มให้มีความทรงกลมแต่ความทรงกลมของฟอร์มของชิ้นงานตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เคลื่อนไหวได้ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเหมาะกับคอนเซปต์ของทีมคาร์นิวัลของเรานะครับที่มีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีความสนุกสนานสามารถเล่นฟอร์มเล่นเชฟต่างๆได้สำหรับแบรนด์นี้นะครับมีความน่าสนใจทีเดียวเรามาดูอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์ต่อไปก็คือเป็นแบรนด์26 Element นะครับ26 Element นี่ก็คือเป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไฟเบอร์กลาสสำหรับงานนี้26 Element ก็ใช้ลักษณะของไฟเบอร์กลาสมาทำเป็นลักษณะของฟอร์มที่เป็นเหมือนกับผ้านะครับถ้ามองไกลๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเป็นผ้าแต่พอมาจับดูเนี่ยโอ้โหนี่มีความน่าสนใจมากคือเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับผมสำหรับแบรนด์26 Element นะครับต่อมาเป็นอีกหนึ่งจริงๆแล้วอันนี้จะไม่ใช่แบรนด์แต่จะเป็นอาร์ติสต์นะครับเราเนื่องจากว่า DNO เนี่ยเรามีการเชิญอาร์ติสต์ที่มาร่วมคอลลาบอเรทในสำหรับโปรเจกต์นิทรรศการนี้ด้วยสำหรับอาร์ติสต์คนนี้ก็คือคุณสุนทรมาลีนะครับในคอนเซปต์ที่เป็นชีฟก็คือแกะนะครับซึ่งอันนี้เป็นงานไฟเบอร์การ์ดผสมกับงานวัสดุที่เป็นเหล็กนะครับมาสร้างฟอร์มที่น่าสนใจซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับต่อมาเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์นี้แน่นอนหลายคนน่าจะรู้จักดีคือแบรนด์ PDM นะครับ PDM เนี่ยคือลักษณะใช้วัสดุที่เหมือนตัวเสื่อของ PDM เนี่ยมาทำเป็นเบนซ์ตัวนี้นะครับแล้วก็เล่นฟอร์มและสีสันที่มีความน่าสนใจมีการปักวัสดุที่ปักวัสดุเนี่ยลงไปบนเสื่ออีกทีแล้วสร้างฟอร์มให้มีความน่าสนใจนะครับสำหรับแบรนด์ PDM มองเผินๆเนี่ยก็คือมันจะเป็นลักษณะของเหมือนงานหินอ่อนของโต๊ะหินอ่อนสมัยก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้มีความปรับเปลี่ยนจากวัสดุและฟอร์มและสีสันให้มีความร่วมสมัยมากขึ้นนะครับสำหรับแบรนด์ PDM นะครับสำหรับแบรนด์ต่อมานี่คือแบรนด์ละมุนละไมนะครับละมุนละไมนี่เป็นแบรนด์น้องใหม่สำหรับสมาคมเลยนะครับก็คือเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพของงานเซรามิกนะครับที่มีความน่าสนใจได้ข่าวว่าแบรนด์นี้สามารถที่ทำเอาเซรามิกที่ดูมีความเป็นคราฟต์เนี่ยขึ้นเป็นทำให้กับเชฟเทเบิลชื่อดังเลยนะครับสำหรับแบรนด์ละมุนละไมนะครับก็คือเป็นงานเซรามิกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็สำหรับงานนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็พาชมมากับทุกแบรนด์แล้วนะครับดีไซเนอร์กว่า30แบรนด์เลยนะครับที่มาร่วมแสดงศักยภาพงานดีไซน์ร่วมกันในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ